สวัสดีค่ะวันนี้บ้านสวนอุ่นรักเราจะมาแนะนำเมนูจิ้งหรีดทอดสมุนไพรนะคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมว่ามีอะไรกันบ้างนะคะนี่เลยค่ะจิ้งหรีดนี้เป็นจิ้งหรีดไข่นะคะที่ทางสวนเราเลี้ยงเองแล้วก็นี่ค่ะสมุนไพรแล้วก็ผงปรุงรสนะคะน้ำมันพืชเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ